เปิดตู้เย็นดูนะครับ มีอะไรบ้าง เอ้าทำไมมันเข้าไปอยู่ในตู้เย็นเนี่ยมันร้อนมากขนาดนี้เลยอากาศเนี่ยฮะ แข็งเลยเนี่ย อยู่ในตู้เย็นมึงไม่แข็งเหรอถามจริงเหรอเป็นไงบ้าง เอาเป็นไงหล่นลงไปเลย ไหวไหมนั่นน่ะ เย็นเลยมึงเอ้ยร้อนมากขนาดนั้นเลยไปยังเอาไปแล้วโอเค ยังมันอยู่ตรงนี้ ช่างมัน มันยังช็อกอยู่